รัฐบาลเนี่ยถ้าเกิดว่าเดินหน้านโยบายนี้ไปต่อเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายหลายข้อเลยทีเดียวในขณะที่ฝากฝั่งของรัฐบาลนะคะก็ยังประกาศชัดเจนว่าโครงการนี้ไปต่อแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ในวันที่15กุมภาพันธ์ก็คือภายในสัปดาห์นี้ด้วยนายกรัฐมนตรีก็ยังคงมั่นใจว่านโยบายนี้ไปต่อได้แต่จะไปต่อได้จริงหรือไม่ปลายทางจะมีคนติดคุกหรือเปล่าถ้ารัฐบาลยังคงดึงดันที่จะเดินหน้านโยบายนี้นะคะวันนี้ต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษค่ะคุณเกียรติสิทธิอมรนะคะอดีตประธานผู้แทนการค้าไทยหรือว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์อยู่กับดิฉันแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณหมิววันนี้ต้องเชิญคุณเกียรติมาร่วมพูดคุยในประเด็นนี้เพราะเป็นคนที่มีมุมมองด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากขอบคุณนะคือเรื่องของนโยบายแจกเงินหมื่นดิจิตอลเนี่ยดิฉันได้คุยกับแขกรับเชิญหลายท่านนะคะแล้วก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นคนที่อยู่ในรัฐบาลก็ยังคงยืนยันว่ามันต้องไปต่อเพราะเศรษฐกิจไทยมันไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะในมุมของคุณเกียรติมองยังไงคะตั้งต้นก่อนเลยนะฮะตอนเขาหาเสียงเนี่ยที่พูดถึงเรื่องเงินดิจิทัลไม่ได้พูดถึงวิกฤตเลยใช่โอเคไหมครับแต่ท่านนายกเศรษฐาบอกนะว่าคือตอนเนี้ยเราเหมือนกับประเทศที่เวลารัฐบาลในสมัยที่แล้วช่วยอะไรเหมือนหยอดน้ำข้าวต้มอะค่ะซึ่งถ้าเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะไม่ทำแบบนั้นเราแจกเลยคนละ10,000คนที่อายุ16 ปีขึ้นไปก็โอเคฮะผมติดตามที่แกพูดมาทั้งหมดนะครับก็เป็นวาทกรรมทางการเมืองค่ะก็ไม่ได้ต่อว่านะแล้วผมอยากเห็นแกเนี่ยทำจริงๆตามที่รับปากกับกกต.ไว้ตอนหาเสียงเพราะถ้าไม่ทำตามนั้นเนี่ยปัญหาข้อกฎหมายมีมากมายเลยครับตามมาจะเอากี่ฉบับนะฮะจะเริ่มฉบับไหนดีเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญพูดเลยชัดเจนกฎหมายกกต.ก็พูดชัดเจนว่าไอ้ที่คุณรับปากนี้คุณต้องทำให้ได้นะคุณต้องบอกที่มาที่ไปของเงินนะฮะแล้วก็มีบันทึกชัดเจนว่าที่เขาบอกรับปากไว้เขาจะเอาเงินจากไหนบ้างณวันนี้คนละเรื่องเลยฮะคือถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงเลือกตั้งแล้วเหมือนได้แจ้งรายละเอียดนโยบายนี้กับกกต.เนี่ยคือตอนนั้นก็ยืนยันว่าจะไม่กู้แต่ว่าจะใช้จากการไปปรับลดงบประมาณที่อาจจะเป็นไขมันส่วนเกินต่างๆแต่ณตอนนี้คุณเกียรติมองว่ามันไม่ตรงปกเลยมันชัดเจนว่ามันไม่ใช่ฮะทีนี้พอมันไม่ใช่ครับปั๊บเนี่ยคือต้องเข้าใจผมก่อนนะผมอยากเห็นคนที่เขามีความจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ยได้เงินส่วนนี้จริงๆนะค่ะนี่มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็เพราะว่าอะไรเขารับปากว่าให้ทุกคนพอให้ทุกคนปั๊บเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องเลยมันเป็นนโยบายกระตุ้นการใช้จ่ายอย่างมหาศาลนะครับใช้เงินเยอะนะครับคนมีมากมีน้อยได้เท่ากันหมดค่ะแล้วก็กลับไปมองว่าการให้เท่ากันคือการไม่มีความเหลื่อมล้ำซึ่งไม่จริงคนมีมากคุณให้10,000นี่แทบจะไม่มีความหมายในชีวิตเขาเลยแต่คนบางคน10,000เนี่ยอยู่ได้3 เดือน4 เดือนนะฮะเพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำต้องพูดกันให้ชัดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับเอาละรับปากไปแล้วตอนที่รับปากไปแล้วบอกให้ไม่ได้กู้เป็นพิเศษนะใช้งบประมาณปกติแล้วมีความเชื่อที่เขียนไปถึงกกต.ด้วยนะครับว่าการกระตุ้นนี้จะทำให้ได้เงินเข้ามาเพิ่มขึ้นอีก260,000 ล้านใช่ค่ะซึ่งไปคุยกับนักเศรษฐศาสตร์คนไหนนักการเงินคนไหนนักธุรกิจคนไหนบอกว่ามันจะได้ตามนี้มันไม่ได้ครับ260,000 ล้านอาจจะได้ในมุมของภาพรวมของ GDP ที่มันโตขึ้นนะครับซึ่งก็บอกว่าโต 2% 3% อะไรก็แล้วแต่นะฮะของ17 ล้านล้านนะครับมันอาจจะได้แต่เป็นเงินที่เข้ารัฐบาลมันไม่ถึงครับเงินที่เข้ารัฐบาลประมาณ 14% เท่านั้นเองที่เป็นภาษีย้อนกลับมาที่คลังนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆที่บอกว่า260,000เนี่ยมันกลับมาที่คลังไม่ถึง 30,000 ล้านนะฮะเพราะไอ้ตรงนี้เองนี่มันกลายเป็นปัญหาว่าเอ๊ะคุณคิดไว้ครบหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยเอาละคิดไม่ครบก็ต้องพยายามทำตามที่พูดแต่สมมติเนี่ยไปถึงจุดที่บอกว่าตามที่พูดมันไม่ได้จริงๆนะบอกประชาชนตรงๆเลยครับบอกไม่ได้ตามที่พูดแต่เราจะมีอีกโครงการหนึ่งมาช่วยคนจนคนยากไร้คนชายขอบคนที่เขามีรายได้น้อยก็เป็นอีกโครงการหนึ่งไปเลยก็ได้ทีนี้แต่ถ้าเลือกทำวิธีนั้นก็กลับไปมีปัญหาอีกว่าที่รับปากไว้กับกกต.ตอนหาเสียงเนี่ยแล้วประชาชนเลือกเพราะนโยบายนี้โอ้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะสมมุติว่านักการเมืองเนี่ย
ถ้าเขาหาเสียงแล้วทำไม่ได้เนี่ย จริงๆมันจะมีปัญหายังไงบ้างคะ เอาบรรทัดฐานในประเทศอื่นแล้วกันนะฮะเขามายุบสภาก็นายกลาออกก่อน เพื่อรีเซ็ตว่า เอ้ยยอมรับไปไม่ได้จริง เพราะมันเป็นนโยบายเรือธง ๆ มันเป็น ด้ น ว โยบายหลักเลย ใช่ใช่ นะฮะแล้วคนเลือกเพราะอยากได้ตรงนี้นะครับ คนไม่น้อยนะฮะทีนี้มันกลายเป็นว่าพอคุณไปดูกฎหมายกกต.กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายเรื่องบทบาทหน้าที่ของปปช.ด้วยซ้ำไป สิ่งที่ปปช.ทำนี่เป็นไปตามกฎหมายนะฮะอย่าไปด้อยค่านะฮะหลายคนออกมาพูดว่ามันทำเกินหน้าที่โอ้มันจะไปยุ่งกับ ล่าสุดท่านรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ ฮะ เป็นคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า พฤติกรรมหมายถึงว่าคำแนะนำของปปชเนี่ย ครับ ทำเกินหน้าที่ ไม่จริงฮะ คุณเกียรติมองว่าไม่จริง ไม่ต้องมองฮะมันเป็นหน้าที่ตามกฎหมายเลยครับ ไม่ได้เกินหน้าที่ ฮะ เลย อยู่ในพรบเลยครับ ที่บอกว่าสามารถที่จะแนะนำรัฐบาลในเรื่องใดก็ได้ ที่เป็นมาตรการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตขึ้น ซึ่ง ตรง คนกัน ฮะ เนี้ยมันใช้เงินเยอะด้วยอะเนาะเพราะฉะนั้นปปชเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ เอาเงินตัวเองมาไม่มีใครว่าเลยนะครับ เงินมันต้องกู้แล้วพวกเราทุกคนคุณหมิวกับผมก็เป็นหนี้เพิ่ม ค่ะ นะครับ เป็นผู้กู้ร่วม ใช่ ลูกหนี้ร่วม แล้วเป็นหนี้เพิ่ม ค่ะ ที่ตรงนั้นมันก็คือปัญหาครับถึงแม้ไม่ว่าเราจะอยากเห็นประชาชนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือ แล้วผมก็เคยพูด ผมเตือนเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งแล้ว อืม ผมเป็นคนแรกที่ตั้งคำถาม และเป็นเหตุที่ทำให้เขาต้องไปยื่นที่กกตเนี่ยเพราะผมเป็นคนแถลงข่าวถาม อืม ผมถามไป4-5 ข้อ แล้วคำตอบก็ไม่ตรง ค่ะ กับที่ผมถามก็ไม่เป็นไรฮะหน้าที่ของเขาความรับผิดชอบของพรรคก็คือไปยื่นกับกกตถูกไหมฮะตอนนี้ก็พบว่าไอ้ที่ยื่นกับกกตกับที่จะทำมันไม่ตรงกันอีก แต่จริงๆคนก็ถามเหมือนกันนะว่ากกตตอนที่เห็นเอกสารจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณไม่เอ๊ะหรอเพราะทุกส่วนเขาเอ๊ะกันหมดเลย ต้องถามกกต แล้วผมคิดว่าถ้าลงลึกกันจริง ๆ นะฮะ การที่ปล่อยผ่านมา2 เรื่องใหญ่นะฮะ เรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะฮะ อีกเรื่องนึงคือเรื่องไปรับปากเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ ค่ะ ผิดกฎหมายเลยครับ อืม เป็นนโยบายที่ผิดกฎหมาย พรบคุ้มครองแรงงาน ยังไงคะ พรบเขาบอกว่าหน้าที่การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นของไตรภาคีครับ คณะกรรมการ แล้วทำไม ฝ่าย ทำไมถึงมีไตรภาคี เพราะเราไปเซ็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ช่วงนั้นผมอยู่ในรัฐบาลท่านชวนนะฮะเป็นที่ปรึกษานายก ช่วงนั้นเองฮะที่เรามีต้องไปเซ็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศในเรื่องของเขาไม่อยากเห็นภาคการเมืองหรือภาคการเมืองเนี่ยไปยุ่งกับค่าแรงขั้นต่ำ ประเทศอื่นพรรคการเมืองเข้ามาแบบลวงลูกเกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำไหมคะ เคยทำแล้วเจ๊งแล้วไงครับอาร์เจนตินาไงครับ อืม หลายประเทศในลาตินอเมริกาไงครับเขาถึงบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว World Labor Organization เนี่ย ILO เนี่ยก็บอกว่าห้ามแล้วนะ ค่ะ แล้วประเทศไทยก็เข้าไปเป็นภาคี ก็ไปลงนามเพื่อมาปรับปรุงกฎหมายภายในประเทศ แล้วเราก็แก้กฎหมายในยุครัฐบาลท่านชวนนี่แหละครับ ก็แก้กฎหมายว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วนะไอ้มาเล่นการเมืองกันโดยเอาค่าแรงขั้นต่ำมาพูดเนี่ยไม่ได้ เพราะมันเจ๊งกันจริงๆนะฮะ า มันเป็น จๆ เรื่องใหญ่ เรื่องค่าแรงขั้นต่ำแน่นอนใครเป็นรัฐบาลก็อยากให้ค่าแรงมันสูง เพราะว่ามันก็จะได้ใจประชาชนหรือว่าฐานเสียงที่เลือกมาแต่ในแง่ของนายจ้าง อีกมิติหนึ่งมันก็คือต้นทุนนะคุณเกียรติเนาะ รัฐบาลไปเกี่ยวอะไรครับ คือ ก็ในเมื่อมีกรรมการไตรภาคี คือมีตัวแทนรัฐกระทรวงแรงงาน มีภาคผู้จ้างและภาคลูกจ้าง คุยกันเขาตกลงกันเองอย่าไปยุ่ง คณะ นะครับ กรรมการ3 ฝ่ายเขาคุยกันเอง เขาคุยกันเองครับ มีกฎหมายกำหนด มีกติกากำหนดชัดเจน เขาก็ดูว่า มันจะเป็นค่าเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ข้าวของมันแพงขึ้นเท่าไหร่ ในพื้นที่ใดบ้าง ค่ะ จำได้ไหมครับ ที่เราเคยมีช่วงหนึ่งในรัฐบาลปี 2548 นะครับ ที่เป็น 300 บาททั้งประเทศนะฮะ อันนั้นสมัยคุณยิ่งรักษณ์ไม่ใช่ปี ไม่ใช่ฮะคุณยิ่งรักษณ์ปี 48 คุณยิ่งรักษณ์ในปี 54 ใช่ สมัยคุณสมัครนะ ตอนนั้นก็มีปัญหานี้มาแล้ว แล้วพอเราขึ้นไป 300 บาททั้งประเทศเนี่ยซึ่งไม่ตรงกับกฎหมายของ ILO เลย ใช้เวลาเกือบ10 ปีกว่าจะแก้ขึ้นมาที่ให้มันสะท้อนต้องสะท้อนค่าใช้จ่ายในพื้นที่นะครับ ซึ่งก็กลับไปอีกฮะใครดูกรรมการไตรภาคี ค่ะ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันประมาณเดียวกันเลยฮะ2 เรื่องใหญ่ที่ผมพูดถึงว่ากกตเนี่ยควรจะบอกตั้งแต่เดี๋ยวนั้นเลย อันนี้ผมต้องถือว่าเป็นความบกพร่องนะฮะของกกตของการทำงานของกกต ค่ะ และการที่เป็นเช่นนั้นแล้วเป็นผลให้คนไปเลือกตั้งด้วยนโยบาย2 อันเนี้ย
ไอ้ดิจิตอลในช่วงนั้นอาจจะยังไม่ชัด แต่ค่าแรงขั้นต่ำชัดมาก และมีอยู่2 พรรคที่ยกค่าแรงขั้นต่ำและผมก็เตือนตอนหาเสียงบอกว่าคุณทำไม่ได้ มันขัดกฎหมาย แล้วก็เห็นจริงๆไหมครับ ตัวอย่าง ก็ทำไม่ได้จริง ก็ไม่ได้จริงๆ เพราะเราให้อำนาจเหล่านั้นกับกรรมการไตรภาคีตามกฎหมาย และตามข้อตกลงระหว่างประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ๆ ค่ะไอ้เรื่องตอนหาเสียงแบบหนึ่งหลังเลือกตั้งเป็นรัฐบาลแล้วแบบหนึ่งจริง ๆ เรื่องนี้อยู่ในข้อท้วงติงของปปชด้วยนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถ้าไม่ติงก็ปปชก็ไม่ทำงานถูกต้องนะฮะ เห็นด้วยไหมกับคำแนะนำของปปชหลาย ๆ ข้อที่ออกมา ก็ไม่ได้ผิดอะไรกับที่ผมท้วงติงตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะตรงกันหมดเลยครับ สมมุติถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังเดินหน้าต่อไปเนี่ยจะถือว่าเป็นการลุยไฟไหมคะ ผมว่าก็ต้องผ่านด่านกฎหมายต้องไม่รู้กี่ฉบับ ที่ไม่ถูกต้องนะครับ เอาฉบับไหนดีตั้งแต่รัฐธรรมนูญมาประมวลกฎหมายอาญามาพรบป้องกันปราบปรามการทุจริตนะครับ วินัยการเงินการคลังมันเข้าข่ายหมดแล้วครับ มีโอกาสที่สุดท้ายแล้วนโยบายนี้จะเกิดขึ้นไหมคะคุณเกียรติว่า ผมอยากให้เกิดแต่เขาต้องปรับ ต้องปรับเขาว่าปรับคือจริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้ารัฐบาลนะฮะในครั้งนี้ออกมายอมรับว่ามันไปไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้ว แต่จะช่วยประชาชนเป็นอีกโครงการหนึ่งก็ได้นั้นเป็นทางเลือกหนึ่งแต่เขาจะมีปัญหาอีก เพราะว่าถ้าไม่ทำตามที่รับปากไว้ ก็จะไปกระทบกับกฎหมายกกต.กฎหมายพรรคการเมืองกำหนดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่านโยบายที่คุณจะเอามาใช้นำเสนอเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปของเงินต้องมีอะไรทุกอย่างครบถ้วนเป็นกฎหมายนะฮะไม่เป็นกฎหมายหลักก็เป็นพรบประกอบรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ฮะในที่สุดมันก็คือความน่าเชื่อถือของพรรคการเมืองและระบบการเมืองของประเทศไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคอะไรก็แล้วแต่เป็นพิเศษแต่การนี้มันเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นกรณีที่นโยบายที่รับปากไว้มันติดปัญหามันผิดประเด็นข้อกฎหมายหลายฉบับมาก